สวัสดีครับมาดูวิธีการเชื่อมต่อตั้งค่าใช้งานกล้อง70ใหม่ Dashcam M 300นะครับตัวนี้มาช้าๆแล้วก็ละเอียดไปด้วยกันสำหรับท่านใดที่ซื้อกล้อง70ใหม่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับกล้องรุ่นนี้ใช้งานง่ายมากแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอ LED ด้วยนะสำหรับหน้าจอเนี่ยเป็นรุ่นโปรนะครับรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องมีหรือคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอก็ได้ก็สามารถเชื่อมต่อบันทึกวิดีโอแล้วก็เชื่อมต่อโหลดโดย Wi-Fi Hotspot ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้คุณสามารถเชื่อมต่อก่อนไปติดตั้งในรถยนต์ได้นะครับเนื่องจากว่ากล้องรุ่นนี้จะมี Hotspot Wi-Fi อยู่แล้วมีไฟอยู่3สีน้ำเงินคือยังไม่เชื่อมต่อสีเขียวคือเปิด Hotspot Wi-Fi แล้วก็สีแดงคือมีสถานะที่ไม่พร้อมนะครับก็ง่ายสุดเลยคุณใช้หัวชาร์จของมือถือก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมใช้หัวชาร์จของมือถือนะการเชื่อมต่อก็ให้เชื่อมหัวชาร์จแล้วก็เสียบ USB แบบนี้คุณจะสามารถเชื่อมต่อตั้งค่าได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้หัวชาร์จในรถยนต์ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้เป็น5โวลต์ 2.4 แอมป์แต่ว่าที่กล้องเขาต้องการจริงๆตัวนี้นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงเนี้ยก็คือเป็นขนาด5โวลต์ 1.5 แอมป์เท่านั้นเองนะครับหัวชาร์จไหนๆก็ใช้ได้ขอเป็นหัวชาร์จเร็ว5โวลต์ 2.4 แอมป์หรือจะเป็นหัวชาร์จอื่นๆก็ได้นะครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันวิธีตั้งค่าคุณก็เสียบไฟทิ้งไว้แบบนี้นะครับกล้องตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่เล็กน้อยนะครับคือเป็นการประจุไฟสักครู่ประมาณ5วิเขาก็ปิดไปแล้วนะครับการติดกล้องคุณจะต้องหันท่านี้ติดกระจกแล้วก็หันมาด้านหน้าสมมุติว่าผมมองจากด้านหน้ารถนะครับผมก็จะเห็นตัวเนี้ยแปะกระจกดูแล้วก็มองเห็นหน้ากล้องตัวนี้นะครับก็คือถ้าผมอยู่ในรถผมจะเห็นการติดอยู่ท่านี้นั่นเองตรงนี้เป็นจุดระบายความร้อนแล้วก็มีเสียงออกมาตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตะข่ายค่อนข้างดูดีมากส่วนหน้ากล้องจะอยู่ตรงนี้ตอนแรกเขาติดแถบกันรอยกันฝุ่นมาให้ด้วยผมแกะออกทดสอบนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นน่าจะเป็นที่รับเสียงสำหรับ Memory Card นะครับให้คุณใส่เข้าไปท่านี้จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเขียนว่า Micro SD นะครับแล้วก็ USB แล้วก็ Reset ให้คุณหงายทองแดงขึ้นแบบนี้นะครับตามตัวหนังสือนะ Micro SD แล้วหงายทองแดงขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไปกดเข้าไปนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็น USB เสียบไฟตัวนี้เป็นกดจิ้ม Reset นะครับจริงๆคุณเชื่อมต่ออยู่คุณสามารถ Reset ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะ Reset อีกแบบหนึ่งคุณก็กด5ครั้งเขาก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับเสียบอะแดปเตอร์ครับตัวนี้เราจะจ่ายไฟ5โวลต์ 1.5 แอมป์เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยให้คุณเสียบอะแดปเตอร์สักพักหนึ่งกล้องทำงานได้เร็วมากนะครับก็จะมีการบูตขึ้นมาแล้วก็มีเสียงนะรอสักครู่นะครับโอเคโอเคมาแล้วครับกล้องตัวนี้จะมีการปล่อย Hotspot Wi-Fi ออกมาด้วยลำดับถัดไปให้คุณดาวน์โหลดแอป70ใหม่นะครับดาวน์โหลดแอป70ใหม่จาก App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับตัวนี้นะ70ใหม่ที่เป็นรูปหมีภูนะครับตัวนี้นะผมดาวน์โหลดมาแล้วผมก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับพอเปิดใช้งานเขาก็จะถามว่ามีกล้องบางตัวมีเฟิร์มแวร์ใหม่นะจะอัปเดตหรือเปล่าซึ่งผมจะต้องไปเชื่อมต่อตัวกล้องตัวนั้นนะครับของผมตัวโปร70ใหม่โปรมีรอมใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลังผมจะเชื่อมต่อกล้องตัวนี้ง่ายสุดเลยก็แค่กดเครื่องหมายบวกครับแต่ก่อนอื่นคุณจะต้องไปสมัครตัวแอป70ใหม่นี้ด้วยนะคุณสมัครแล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับผมมีการตั้งค่าไปก่อนหน้านี้ครบแล้วนะครับหลังจากนั้นในการเชื่อมต่อก็กดเครื่องหมายบวกครับพอกดเครื่องหมายบวกก็เขาจะมีการค้นหาเนี่ยครับกล้องติดรถยนต์ซึ่งตรงนี้เขาก็จะพาเราไปถัดมาก็เชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาปกติก็จะมีชื่อชัดเจนอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น70ใหม่ M 300ตัวนี้เชื่อมต่อได้เลยนะครับซึ่งเขาจะเปิดอยู่แล้วปกติแล้ว
ถ้าเขาเปิดมาเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อไปโหลดวิดีโอแบบ Direct ได้เลยกลับมาที่แอปครับ Please click the confirm button to complete the authorization operation. โอเคเขาบอกว่าแล้วก็ให้กดปุ่มนี้นะกดปุ่มตัวนี้ Please click the confirm button to complete the authorization โอเค operation. ครับเรียบร้อยครับถัดไปเลือกภาษาเป็นภาษาไทยถัดไปพอถึงหน้านี้ครับก็กดถัดไปนะครับหลังจากที่คุณเน็กจนจบแล้วนะครับก็จะมีกล้องขึ้นมาตรงนี้แล้วพร้อมกับบอกว่าเชื่อมต่ออยู่ด้วยตัวนี้ครับเชื่อมต่ออยู่มาแล้วนะครับให้คุณกดเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับตัวนี้เชื่อมต่ออยู่กดเข้าไปคุณก็จะเห็นหน้าจอเพิ่มขึ้นนะครับเสียงและปุ่มปิดเครื่องถูกปิดทำงานในขณะที่แอปกำลังเข้าถึงกล้องแสดงว่าทุกอย่างก็หยุดนิ่งกล้องจะไม่บันทึกนะครับก็ไม่ต้องแจ้งอีกตกลงครับโอเคหลังจากนั้นคุณสามารถดูอัลบั้มได้นะครับถ้าเกิดมีการบันทึกแต่ยังไม่มีถัดมาครับการตั้งค่าครับซึ่งการตั้งค่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนนะครับมาดูก่อนสำหรับก็ตกลงครับถ้าจังหวะเนี้ยปกติแล้วถ้าอยู่ในรถวิ่งอยู่กล้องก็จะบันทึกนะครับแต่ถ้าคุณเชื่อมต่อเข้ามาเมื่อไหร่กล้องจะหยุดทันทีนะครับลองเชื่อมต่อมาดูเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นถ้าจะลบก็ลบตรงนี้นะครับเชื่อมต่อเข้าไปดูเลยเชื่อมต่อก็จะเห็นวิดีโอเนี่ยครับวิดีโอที่บันทึกอยู่ตอนนี้นะครับข้อกำหนดด้านคุณภาพโอเคเข้าใจแล้วนะครับจะมีเวลามีอะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงนี้เวลาไม่ถูกต้องนะครับในการเชื่อมต่อตอนแรกก็ง่ายสุดเลยอันดับแรกสุดนะครับให้คุณไปดูที่เวลาซิงโครไนซ์เวลาก็คือซิงค์เวลาจากมือถือนะครับตกลงโอเคเขาก็จะซิงค์เวลาจากมือถือไปยังตัวกล้องนะครับตอนนี้เวลาถูกต้องแล้วนะครับผมบางครั้งอัดคลิปเวลากลางคืนก็จะมีเวลาเพียงเท่านี้นะครับโอเคสิ่งที่คุณจะต้องทำถัดมาก็คือมาตั้งค่าครับตอนนี้เป็นเหตุการณ์ต้องการบันทึกความไวขนาดไหนกรณีที่ไวสูงก็คือมีเสียงตกหล่มนิดหน่อยก็มีการบันทึกเหตุการณ์ก็คือบันทึกแบบล็อกนะครับจะไม่ลบนะถ้าเกิดแบบนี้ก็คือค่าเริ่มต้นของเขาแบบสูงก็ตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับถัดมาบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดเปิดได้ไหมนะครับความไวสูงไม่พบสายเคเบิลเขาจะต้องใส่สายเคเบิลด้วยอันนี้ต้องมีตัวเสริมนะครับอันนี้ข้ามนะถ่ายแบบ Time Lapse ก็คือถ่ายวิดีโอไม่พบสายเคเบิลนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับถัดมาระยะเวลาในการบันทึกนะครับบันทึก1นาทีครับแต่ละคลิปก็เป็น1นาทีนะครับการเข้ารหัสก็บีบอัดสูงค่าเริ่มต้นครับเป็นค่า default ของเขาเลยก็ได้นะครับความละเอียดคือตอนเนี้ยสูงสุดนะครับก็คือ2304คูณ1296ครับถือว่าละเอียดสูงกว่ากล้องรุ่นที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้ทุกอย่างปกติค่า default ครับรหัสผ่าน Wi-Fi อันนี้ไม่ต้องครับเปิดการตั้งค่า Wi-Fi ตัวนี้ก็เปิดอยู่แล้วครับถ้าจะปิดจะเปิดเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เห็นไหมครับตอนนี้กล้องเขาขึ้นมาเขียวแล้วเป็นการเปิด Hotspot Wi-Fi อยู่นั่นเองนะครับเปิดการตั้งค่า Wi-Fi ตัวนี้หมายถึงว่าพอเครื่องเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปิด Wi-Fi ไปด้วยหรือเปล่านะครับตอนนี้คือตั้งค่าให้เปิด Wi-Fi ถ้าปิดคือพอตอนสตาร์ทรถหรือกล้องทำงานเขาก็จะปิด Wi-Fi อยู่คุณจะต้องมากดแก๊ก1ครั้งที่ปุ่มนี้เพื่อให้เขียวนะครับปกติแล้วก็จะเป็นสีฟ้าเพราะว่า Wi-Fi ไม่ได้เปิดนะถัดมาเวลาที่เปิดกล้องนะครับเสียงการเปิดเครื่องคือตอนสตาร์ทรถจะให้กล้องเปิดพร้อมมีเสียงหรือเปล่านะครับควรจะมีเสียงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ากล้องเปิดแล้วการบันทึกจะบันทึกเสียงวิดีโอลงไปด้วยไหมนะครับตอนนี้ปิดอยู่ถ้าต้องการบันทึกเสียงในรถลงไปด้วยก็ให้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วจะมีการบันทึกเสียงของภายในรถลงไปในวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นระดับเสียงลำโพงนะครับเสียงเมื่อสักครู่ที่เราได้ยินก็ปรับลดลงระดับกลางนิดนึงครับเพราะว่ามันค่อนข้างดังนะครับแล้วก็ปิดอัตโนมัติไม่ปิดอัตโนมัตินะครับกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานอย่างต่อเนื่องหรือเหตุอะไรก็แล้วแต่รถจอดสนิทแล้วก็
ให้ปิดอัตโนมัติไหมนะครับ ก็ไม่ต้องปิดครับ จนกว่าเราจะดับเครื่องแล้วก็ไฟถูกตัดไปเองก็ให้ปิดประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าเวลาซิงโครไนซ์ตามมือถือในการเชื่อมต่อเข้ามาทุกครั้งนะครับ แล้วก็รูปแบบก็คือเป็น YYY MMDD แบบนี้นะครับก็เป็นมาตรฐานภาษาของเครื่องภาษาไทยครับแล้วก็ format card หน่วยความจำครับปกติแล้วถ้าเกิดคุณซื้อ memory มาใหม่ซื้อ SD card มาใหม่คุณจะต้อง format ด้วยนะครับกดปุ่มแดงนี่นะแต่ถ้าผมformat ไปแล้วค่อยบันทึกนะครับผมก็ไม่จำเป็น format ครั้งเดียวก็พอนะครับคืนค่าเริ่มต้นตัวนี้เป็นการคืนค่าโรงงานก็เป็นการรีเซ็ตกล้องนั่นเองนะครับแล้วก็เกี่ยวกับมีเท่านี้ครับอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับในการใช้งานเบื้องต้นการตั้งค่าอะไรพวกนี้มีเท่านี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมีขยายครับแค่นี้นะครับแล้วก็กดปุ่มถ่ายรูปถ่ายภาพตรงนี้เท่านั้นเองส่วนข้อกำหนดคุณดูวิดีโอความละเอียดต่ำถ้าเกิดต้องการความละเอียดสูงให้โหลดไปที่โทรศัพท์หรือบนคอมพิวเตอร์โอเคประมาณนี้ครับเขาแค่เขียนแจ้งเตือนเอาไว้ว่าคุณจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแล้วก็อัลบั้มเนี่ยครับถ้าเราเข้าอัลบั้มเขาก็จะเข้าสู่โหมดอัลบั้มแล้วก็หยุดบันทึกอย่างอื่นนะครับตัวนี้ผมใส่ไปแล้วการบันทึกจะมีแบบปกติซึ่งบันทึกทั่วไปวนรอบไปแล้วก็ทับของเก่านะครับแล้วก็เหตุการณ์คือบันทึกแบบพิเศษคือล็อกเอาไว้กรณีที่มีรถสั่นรถชนอะไรพวกนี้เขาจะล็อกห้ามลบถึงแม้ว่าจะมีการวนทับไปแล้วก็ตามเขาก็จะไม่ทับตัวนี้นะครับการบันทึกแบบเหตุการณ์อีเวนต์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมาดูทีหลังได้โดยไม่ถูกลบแน่ๆอันนี้เป็นการบันทึกพิเศษนะครับเป็นเรื่องปกตินะการจอดตรงนี้ต้องใช้โมดูลพิเศษถ้าถ่ายภาพคือเรากดถ่ายก็จะมีอยู่ช็อตตรงนี้นะครับมีเท่านี้ครับสำหรับฟังก์ชันของ70ใหม่ Dashcam M 300การตั้งค่าก็ไม่ยากนะครับสำหรับเมนูอื่นๆไม่มีอะไรแล้วการเชื่อมต่อใช้งานก็ต้องเป็นการเชื่อมต่อ Direct นะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อมาที่ตัวกล้องอยู่เพื่อดาวน์โหลดวิดีโอนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วนะครับมีเท่านี้เฟิร์มแวร์ครับลองกดดูอัปเดตไม่มีแล้วครับคุณสามารถดู MAC address ของกล้องได้ที่นี่แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องครับโอเคมีประมาณนี้นะครับสำหรับอื่นๆถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับคลิปนี้เอากล้อง70ใหม่ Dashcam M 300รุ่นใหม่ล่าสุดที่คนนิยมมาทำวิธีตั้งค่าให้ดูสำหรับผู้ชมที่ซื้อเครื่องใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจการตั้งค่าการเชื่อมต่อกล้องยี่ห้อ70ใหม่ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรทำเองได้ส่วนการติดตั้งนะครับการติดตั้งเนี่ยหลังจากที่คุณเชื่อมต่อแบบนี้แล้วไฟขึ้นสีเขียวแล้วเปิด Wi-Fi ได้แล้วนะครับทุกอย่างโอเคปกติบันทึกได้ให้คุณเอาฟิล์มขนาดเล็กเนี่ยไปติดที่กระจกหน้ารถก่อนตรงไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับลอกให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เอากล้องนะครับลอกกาวสองหน้าเขาจะมีกาวสองหน้าอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปติดลงบนฟิล์มแบบนี้ครับแบบนี้ฟิล์มจะติดอยู่กับกระจกกับฟิล์มในรถนะครับส่วนตัวนี้ที่เป็นกาวสองหน้าจะติดอยู่กับตัวนี้ก็จะอยู่แบบนี้นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณไม่ต้องการใช้กล้องตัวนี้แล้วคุณก็ลอกฟิล์มตัวนี้ออกฟิล์มตัวนี้ออกง่ายมากเป็นฟิล์มสุญญากาศเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่ทำลายส่วนที่เป็นฟิล์มในรถนะครับก็ถือว่าเป็นการถนอมอย่างหนึ่งเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะส่วนสายพวกนี้ครับเขาให้มา 3.5 เมตรก็คุณก็สามารถที่จะเดินลากจากจุดที่ติดกล้องขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็เหน็บมาตามเสาข้างกระจกหน้านะครับก็วนๆมาได้เลยเพียงพอแน่นอนเขาวัดมาให้แล้วนะครับ 3.5 เมตรสบายๆแล้วก็เอามาเสียบกับตัวที่จุดบุหรี่ในรถก็ได้หรือจะเดินไปยังฟิลแท็บก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอ่านคู่มืออย่างละเอียดนะครับในนี้จะมีคู่มือภาษาไทยด้วยจะมีส่วนประกอบแล้วก็แต่ละจุดคืออะไรคำอธิบายนะครับประมาณนี้แล้วก็วิธีติดตั้งเมมโมรี่อีกอย่างมีในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันปุ่มด้วยนะครับถ้าเกิดเครื่องปิดอยู่กด1ครั้งเป็นเปิดเครื่องแล้วถ้าเกิดเครื่องเปิดอยู่กด1ครั้งเป็นการปิดหรือเปิด Wi-Fi กด3ครั้งติดกันเป็นการ format memory card กด5ครั้งติดกันเป็นการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานถ้ากดค้าง3วิคือปิดเครื่องนะครับก็
ประมาณนี้ครับมีคำอธิบายไว้ชัดเจนนะครับมีคำแนะนำเรื่องของการใช้ Memory Card ด้วยรุ่นนี้สามารถใช้ Memory Card ได้สูงสุด128 กิกนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ